ครับผมสวัสดีพี่น้องๆชาว YouTube ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดนะครับยังอยู่กับทีมงานเสาโพแก้วครับกับงานโครงการครับผมปั้นคณานะครับไถ3 คันครับผม50 2 คันแล้วก็เจ้า MU49 ครับ1 คันอันนี้เป็นของเสียโอ๊ตครับเสียโอ๊ตดินระเบิดงานดันโครงการนี้ก็กิโลละ8,000ครับรถ3 คันนะครับก็วันหนึ่งก็อยู่ที่เกือบ3 กิโลนะครับเมื่อวานได้เกือบ3 กิโลก็แล้วแต่หน้างานนะครับสมมติว่าถ้าล้มคณาด้วยก็จะนานครับแต่ถ้าปิดคณาอย่างเดียวก็จะเร็วครับผมแล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้สบายครับไม่มีรอยรถเกี่ยวแบบนี้นี่รถไถทำงานได้เต็มกำลังนะครับไม่ต้องหยอดไม่ต้องนะแต่ถ้ารอยรถเกี่ยวเยอะก็ต้องหยอดช่วยครับไม่งั้นรถพังวันหนึ่งเฉลี่ยก็วันละไม่ต่ำกว่า 5,000แล้วครับน้ำมันก็วันละ800ไปเหลือครับ 4,000 กว่าบาทนี่ครับเป็นการขับที่ถูกต้องนะครับปล่อยคลัตช์ไม่เอาขาแช่ในคลัตช์นะครับนี่ครับปล่อยคลัตช์ก็ต้องเอาขาออกครับผมโอ้โหแรงจัดแรงจัดโอ้โหอย่างนี้ต้องเสริมเวทครับเสริมเวทนี่รถวิ่งดีกว่านี้แน่นอนครับ
ครับผมโอ้โอเคครับผมคลิปนี้ก็บายบายแค่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมก็บายบายครับสวัสดีครับนะต่อยนิดนึง